ครับตอนนี้เรามาเชื่อมชมอุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยตาโบอันนี้ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำครับรอบๆนี้จะเป็นป่าล้อมรอบที่นี่ไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่มาก